เฮ้อโอเคเยี่ยมยอดเดี๋ยวขอรีสเตตแป๊บเยี่ยมยอดถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะดีงามเลยทีเดียวก็อาจจะเล่นได้แหมโอเคสวยดิเริ่มตั้งแต่หัววันเลยแล้วเนี่ยขอเช็คดูก่อนว่ามีใครบ้างพวกนี้น่าจะไม่อยู่กันเดี๋ยวเข้าดิสแป๊บที่ชอบชวนมีแต่เอออยากจะอ้วกมากเลยช่างหัวมันเถอะเดี๋ยวเราไปตีปังกันดีกว่าเนาะชีวิตดีๆเริ่มต้นที่นี่ไหนๆก็ไหนๆละเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากใช่แต่ต้องคิดแล้วแหละอุ๊บโอเคลิสต์เริ่มเกมใหม่ทุกครั้งต้องปิดและเปิดหน้าจอใหม่มันไม่กระตุกหรอกเนาะถ้ากระตุกก็ค่อยว่ากันรู้สึกว่าอีเวนต์ช่วงนี้ไม่ค่อยต้องรีบสักเท่าไหร่แต่ก็แปลกนะฮะขนาดเกรดช้าแล้วนะฮะโอ้โหแต่ก็โอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่มีอะไรทำจริงๆนะหลังจากไม่ใช่สิเดี๋ยวนะชื่อเรื่องมันแปลกๆมันไม่ใช่หลังสอบสิต้องเป็นคะแนนเขาเรียกว่าเกรดหลังเขาประกาศเกรดออกมาเกรดจะออกครบเมื่อไหร่ถ้าอาจารย์แกบอกส่งพร้อมกันขอรู้วิธีเรียนเกรดต้องรอดูพรุ่งนี้มีบางคนเกรดยังออกไม่หมดนะฮะก็รู้สึกแบบวนไปเล่นไปเรื่อยเปื่อยแล้วนะฮะตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วครับรู้สึกแป๊ก2 รอบแล้ว มันแป๊กเกินไปหรือเปล่าฮัลโหลโอ้โหทำไปได้ในโต๊ะเฟรมถ่ายก็ไม่น่ายังไม่มีหาปังเหรอค่อยหาตอนที่ปังคูณ2คูณ3แล้วกันตอนนี้ตีไปแบบเรื่อยเปื่อยพร้อมลุยแล้วแล้วก็ในนี้ก็ไม่มีใครอยู่ก็ปล่อยไปแต่ไม้หนึ่งมันจะถึงมันไม่ถึงมันถึงอะแต่มันชนไหมแบบนี้โดนซะงั้นอันนี้โอ้โหaverage time to render frame น้อยเหรอเนี่ยก็ดีแล้วแย่ลงไอภาพปกทำ3 นาทีเสร็จง่อยมากเดี๋ยวไว้เสร็จโอ้โหโอ้ชื่อผู้เล่นคนนี้นี่มันน่าแมนเนี่ยไปอีกแล้วถามจริงเหอะเล่นครบ18 หลุมมันจะลงกี่หลุมวะเนี่ยฮะตอนนี้ตีไปเรื่อยเปื่อยฮะตีไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรเอาจริงๆการเรียนเป็นอะไรที่หนักหน่วงเหมือนกันนะพูดจริงๆแล้วอ่ะมันหนักจริงมันแบบถอนหายใจเวลาหลายปีอ่ะเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเรียนออนไลน์ก็ไม่รู้เรื่องแค่จะมีงานส่งก็เพียงพอแล้วตอนเนี้ยแล้วสอบก็แบบคะแนนก็นรกนะคะแนนก็นรกใช้ได้นะบอกเลยแบบโอ้โหสาธุประดิษฐ์ครับ
อืมโอเคถือว่าเป็นเรื่องดีครับถอยแบบนี้ก็ดีแหละชีวิตตีไปเรื่อยๆฮะแล้วตอนที่ผมเล่นอยู่คนเดียวมันก็เป็นอย่างเงี้ยไม่มีใครเข้ามาในห้องปกติในห้องแชทไม่ค่อยมีใครคุยกันอยู่แล้วด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะ29 31เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่ามันกระตุกเพราะอันนี้เหรอใช่จริงด้วยใช้ยาหน่อยฮะฮะรู้แล้วว่ามันทำไมกระตุกไม่ถึงด้วยซ้ำยังถอยหลังอีกเยี่ยมไปเลยรู้ปิด Discord ดีวะเอ้ยมีคนเข้ามาฮัลโหลอยู่หรือเปล่านี่อยู่ค่ะอ๋อโอเคตอนนี้ไม่มีอะไรทำจริงแล้วน้ำตาไหลเกลียหลังดออกแล้วใช่เกรดออกแล้วเกลียดออกแล้ว อือหือรู้สึกเป็นที่น่าพอใจมากเกรดเทอมนี้พอใจยิ่งนะเพราะว่าไอ้2 วิชาสุดท้ายที่ส่งไปให้ดูอ่ะอืมอือหือสอบก็ตกต่ำอ่ะคะแนนตอนสอบลูกเบตองกับนู้นคะแนนต่ำหมดเลยเฮ้ยแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่อ่ะเอาวีจ้ะเป็นไงบ้างกับเอาวีพี่นายอ่ะเดี๋ยวจะกลับไปเล่นเดี๋ยวจะกลับไปเล่นกันต่อพอเข้าใจแล้วใช่ปะพอเข้าใจแล้วเฮ้ยใช้ Discord มันกระตุกขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยไม่เอาน่ะอ่ะกระตุกเหรอเปล่าหมายถึง Discord เนี่ยทำสตรีมกระตุกทำไลฟ์สตรีมกระตุกแน่จริงด้วยเอาวีกลับไปเล่นไหมเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวหรือว่าจะไปเล่นเลยดีไหมเนี่ยรับเลยแล้วลองดูลอง33ดูก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นกับเพื่อนอยู่เดี๋ยวค่อยไปเล่นขอเล่นบางอย่างสัก2-3 รอบก่อนคือกะว่าเห็นถามว่าไปทำอะไรดีก็บอกลองหาอะไรทำดูก็เลยเปิดปังแล้วกันเปิดปังตีเล่นแล้วกันเยี่ยมโอ้ยอยากซื้อโน้ตบุ๊กใหม่เหมือนกันนะเนี่ยจะซื้อรุ่นอะไรอ่ะไม่รู้อะแต่ว่ามันมันต้องใช้external hard disk ดีไหมเนี่ยรับเลยแล้ว กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้ external hard disk ดีไหมพรุ่งนี้จะมีเราไหม
ฮ่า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 2-3 วันก่อนนั่งเขียนโปรแกรมอยู่ทำไปทำมารู้สึกว่าเลิกทำถึงเขียนเสร็จไปแล้วก็เหอะโอเคออกนอกสนามฮะไม่ลงได้ไงว่าไงว่าไงตามคือตามตัวละครในอาวีระวังเล่นไปเปิด RV แป๊บล้อมเลยแล้ว รักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจเพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกยตื่นน้ำตายและสลายก็แต่มันแปลกนะฮะโดยแชทที่คุยกันในเกมนะฮะแชทคลับคุยอะไรกันบ้างเนี่ยมีอยู่7 คนเหรออ้าวเหรอล้อมเลยแล้วอ๋อมี7 คนเหรอ7 คนก็7 คนปังยาไอเฮียรับลูกเช้าอีกแล้วพี่เบนลูกเช้าบ่อยจังเลยไม่ลงยินดีด้วยเดี๋ยวอะไรแห่งแสงเนี่ยล้อมเลยแล้วโหลดไปหรือว่าพี่จะใช้ไอดีเก่าไปเลยดีไหมเนี่ยRV
ลองสมัครไอดีใหม่ดูนะ พี่สมัครไอดีใหม่แล้ว ตั้งแต่แรก พี่สมัครใหม่แล้วไงอันนั้นน่ะนั่นแหละไอดีใหม่เลยพร้อมลุยแล้ว เดี๋ยวนะดูจอสตรีมทำไมว่าเราต้องดูเราต้องดูจอโน้นนี่หว่า คือมันจะสตรีมกับจอเกมจริงๆพี่ไปดูจอสตรีม ดีนะที่มันไม่ช้าโอ้โหทำไม่ได้ฮะไม่ลงเหรออ้าว92%แล้วใกล้จะครบ100แล้ว พร้อมลุยแล้ว ดาดีดาดีดูฮาชิริดาเซโอโคโรโนโอคุมาเดมันร้องว่าไงแล้ววะพร้อมลุยแล้ว 20:21 นาทีเดี๋ยวนะพาทุกกลุ่มไหมเหรอจริงจังพาทุกกลุ่มเลยเนี่ยช่างมันสโลไลท์จริงๆนะฮะอ้าวโหลดใกล้เสร็จแล้ว97%แล้วนี่ฮัลโหลแง พร้อมลุยแล้ว เดี๋ยวพวกนี้เปิดถุงน้องดำน้องถุงดำดีกว่าถุงน้องดำเปิดถุงน้องดำกันดีกว่าแม่ลงด้วยไอ้เหี้ย22แล้ว2.2แล้วโถ่เอ้ยนี่ว่าจะลงไปชิดติดขอบหลุมโอ้บ้าจริงช่วงนี้ดูอนิเมะเรื่องอะไรบ้าง หืม ช่วงนี้ดูอนิเมะเรื่องอะไรบ้าง ดูแบ็คโคเวอร์ค่ะ แบ็คพี่ดูหลายอันเลยแหละพี่ดูหลายอันเลยมีอะไรบ้างวะจำไม่ได้แล้วด้วยเมื่อวานพี่ดูอะไรนะคางูยะซามะ อืม สารภาพกับคุณให้คางูยะซะดีๆโอ้ยดูไปปวดหัวไปอะไรของมึงวะเป็นอนิเมะที่ปวดหัวน่าดูเลยอะสงครามประสาทแดกแล้วเนี่ยเอ้ยเหนื่อยจิตเหนื่อยใจเจ้าจริงๆอ๋อนั่นเหรอฮะ
อันนี้มันแอร์ไนท์นี่หว่าอันละตีบวกแรงต้องใช้ไม้นี่ล่ะ โอ้โหเลย2,620ทำไปได้ โอเค รู้สึกกระตุกแล้วตอนนี้ แต่พอไม่ได้เล่นกับเพื่อนขนาดนี้มันรู้สึกเริ่มเบื่อเหมือนเล่นคนเดียวไปเรื่อยๆ อยากมีเกมที่เล่นหลายคนได้อะแล้วเป็นแบบ ให้มันรู้สึกแบบ เล่น ที่ ได้ เล่น เล กับ ย กลุ่มเนี้ยเนอะ นั่นแหละ อ้าว อยากกลับไปตอนที่แบบเล่นสปีดดิฟคุบกันทั้งแก๊งเนี้ย ใช่ คิดถึงอยู่ เย่ถึงเลเวล2แล้วกูปิดแม่ง หรือว่าเล่นอะไรดีวะ เปิดไลฟ์สตรีมตั้งชื่อว่าเล่นอะไรไปเรื่อยเดี๋ยวเปิดดีกว่าดูท่าแล้ว จริง เล่นอะไรเรื่อยเปิดดีกว่า เดี๋ยวนะ โอเค ไว้ค่อยเปิดไลฟ์สตรีมถัดไปแล้วกัน ไว้เปิดไลฟ์สตรีมถัดไปแล้วกัน เล่นอะไรเรื่อยไปดีกว่า เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวปิดลำโพงแป๊บหนึ่ง2 นาทีครึ่ง เดี๋ยวมา จ้า